คัสตอมคีย์บอร์ดนะครับเราสามารถจับชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบเข้าด้วยกันได้เสียงที่เราได้จะออกมาแบบไม่เหมือนกับตัวอื่นแล้วเวลาเราพิมพ์เนี่ยเราก็สนุกกับการพิมพ์แค่อยากจะเปิดเมลดูผมก็เปิดคอมเพื่อที่จะพิมพ์มันระหว่างให้มันคู่เซตกับจอเราคอมพิวเตอร์มันเหมือนเป็นภาพถ่ายภาพหนึ่งที่เรามองมาแล้วเราเจอภาพถ่ายที่เราชอบเวลาเราเห็นสิ่งที่อยู่บนโต๊ะทำงานเราคัสตอมคีย์บอร์ดนะครับเป็นคีย์บอร์ดที่เราสามารถจับชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบเข้าด้วยกันได้เพื่อให้ได้คีย์บอร์ดที่เหมือนกับเราชอบที่สุดมันจะมีพวกคีย์บอร์ดที่เราเห็นตามร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์พวกนี้มันจะเป็นพวก OEM คีย์บอร์ดก็คือเราซื้อมาแล้วเราก็ใช้ได้เลยทีนี้ข้ามมาอีกขั้นหนึ่งก็เป็นพวกแบบเกมมิ่งคีย์บอร์ดที่เหมือนกับว่าเขาคัสตอมไมซ์มาแหละเพื่อที่จะเอาให้เกมเมอร์เนี่ยเอาไปใช้ได้สะดวกที่สุดอันถัดมาก็เป็นพวก Mechanical Keyboard นะครับพวกนี้เขาก็อยากจะเหมือนกับว่าซัพพอร์ตเรื่องของ ergonomics เวลาเราใช้พิมพ์อะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเราพูดถึงตัว Mechanical Keyboard เนี่ยลงไปถึง Custom จริงๆเนี่ยมันหมายถึงว่าการ Customize ได้ทุกส่วนเราต้องดูไปถึงดีไซเนอร์ที่เขาดีไซน์ตัวบอร์ดอะไรอย่างนั้นด้วยเริ่มมาเนี่ยเคสก่อนเลยเคสเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับว่าเราแค่หยิบเหล็กหรืออะไรมามันขึ้นอยู่กับว่าชนิดของอลูมิเนียมฟินิชชิ่งของสีเพราะฉะนั้นโปรเซสที่มันทำยากเกี่ยวกับเคสเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มมูลค่าลงไปที่ตัวบอร์ดได้อันต่อมาก็คือตัว PCB design PCB เนี่ยมันคือตัวแผงวงจรที่เราสามารถเอาสวิตช์เสียบลงไปได้นะครับการดีไซน์ออกมาว่าเราอยากให้ PCB เนี่ยฟีลลิ่งในการกดเป็นยังไงต่อมาก็คือตัวเพลทนะครับก็จะวางอยู่บน PCB ก่อนที่เราจะเสียบสวิตช์ลงไปซึ่งเพลทเนี่ยก็สามารถถูกทำขึ้นมาได้ด้วยหลาย material มากๆซึ่งการเลือกหยิบเพลทมาใช้ตามแบบที่เราชอบเนี่ยก็จะทำให้เราได้ในเรื่องของเสียงแล้วก็ feeling การกดแบบที่เราต้องการต่อมาก็สวิตช์จริงๆสวิตช์เนี่ยแบ่งออกมาได้หลักๆ3แบบนะครับก็จะมี linear tactile แล้วก็ clicky linear นี่ก็คือเหมือนกับกดลงไปแล้วคุณจะไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนกับว่ามันจะไม่ได้มีสัญญาณอะไรกลับมาว่าคุณกดtactile เนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามีสัญญาณให้เรานิดนึงว่าเรากดลงไปแล้วต่อมาคือ clicky ซึ่ง clicky เนี่ยเหมือนกับ tactile เลยแต่ว่าตัว clicky เนี่ยจะให้เสียงแก๊กๆออกมาทำให้เรายิ่งรู้เลยว่าเนี่ยกดแล้วอะไรประมาณนี้ keycap เนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายโปรไฟล์มากๆอย่างโปรไฟล์ที่ปกติคนจะใช้กันเยอะๆหน่อยก็คือ Cherry กับ SA Cherry นี่ก็คือเหมือนกับหน้าตา keycapทั่วไปที่มันจะเหลี่ยมๆหน่อยส่วน SA เนี่ยจะเป็น keycap ทรงสูงเพราะฉะนั้นพูดถึง keycap เนี่ยก็คือแล้วแต่คนชอบว่าเราชอบเสียงแบบไหนรวมไปถึงการกดแล้วสบายมือเราไหมเวลาเราใช้มันนานๆซึ่งสเต็ปของการซื้อของในวงการคัสตอมคีย์บอร์ดเนี่ยถ้าไม่นับว่าเป็นของ in stock นะมันจะเริ่มที่สิ่งที่เรียกว่า interest check เนี่ยคือส่วนที่ดีไซเนอร์ขึ้นมานำเสนออะไรบางอย่างให้เราแล้วก็รับฟีดแบ็กจากคนที่สนใจในผลิตภัณฑ์ของเขาพอเขาเริ่มรับฟีดแบ็กแล้วเนี่ยมันก็จะมีการปรับแต่งอะไรไปจนเขารู้สึกว่าเนี่ย final design ถึงจุดเนี้ยเขาก็จะเริ่มประกาศเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของวันกรุ๊ปบายออกมาโมเดลของกรุ๊ปบายแปลว่าอะไรโมเดลกรุ๊ปบายก็คือเรารู้สึกชอบในดีไซน์เรารู้สึกชอบในผลงานเขาเราก็เลยเหมือนกับว่าเชื่อใจแล้วเอาเงินเป็นลงทุนในผลิตภัณฑ์เนี่ยแล้วรอให้เขาผลิตเอาของให้เรามันก็จะการันตีนิดนึงว่าเราจะได้ราคาที่สมเหตุสมผลที่ผู้ผลิตเขาอยากให้เราซื้อไปได้ยิ่งถ้าเป็นพวกกรุ๊ปบายที่ลิมิตเนี่ยแล้วถ้าในที่สุดแล้วถึงเวลาที่เขาส่งของแล้วของมันออกมาดีมากๆเนี่ยถึงเวลานั้นราคามันจะแพงกว่าราคาป้ายที่เรากำลังจะกดตอนที่เราจะเข้ากรุ๊ปบายก็ได้บางตัวขึ้นไป 3-4 เท่าก็มีครับอันนี้เป็นคีย์บอร์ดของแบรนด์ที่ชื่อว่า RamaWorks ตัวนี้ชื่อว่า Kara จุดเด่นของเขาก็คือเขาทำออกมาเป็น layout HKB แต่ผมชอบตัวนี้เพราะว่าสีเขาสวยแล้วก็จะเห็นว่ามันก็ทำเป็นโปร่งๆข้างในเห็นเป็นชิ้นส่วนข้างในได้ด้วยอะไรแบบนี้ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบมันชื่อว่า Alpine ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้หลักๆก่อนหน้านี้ที่ผมชอบเลยตัวนี้เพราะว่าอย่างแรกเลยคือผมชอบบล็อกเกอร์ที่มีโลโก้ด้านขวาบนตัวนี้ผมแมทช์กับ Keycap GMK Godspeed เข้าไปเพื่อให้สีมันเข้ากับตัวเคสแต่จุดเด่นของบอร์ดตัวนี้อย่างหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือตัวเวทข้างหลังก็จะเป็น brass weight ลายภูเขากับพระอาทิตย์ตัวเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามันพรีเมียมขึ้นมานิดนึงอะไรแบบเนี้ยตัวสุดท้ายที่เป็นตัวที่น่าจะเริ่มใช้บ่อยสุดตอนนี้ก็คือตัวนี้ฮะชื่อว่า Frog PKL นะครับก็จะเป็นตัว layout keyboard 10 keyless เราก็จะเห็นว่าเขามีปุ่มฟังก์ชันต่างๆอยู่ด้านขวาแล้วก็มี arrow signature ของบอร์ดตัวนี้มันก็จะมีเสียง signature ของเขาเองด้วยประมาณนี้มันก็จะเสียงประมาณนี้
ตอนนี้จริงๆน่าจะมีอยู่สัก12-13 ตัวนะครับมันเพิ่มขึ้นมาจากการที่เราอยากลองอย่างที่บอกว่าคีย์บอร์ดเนี่ยมันดีไซน์ออกมาไม่เหมือนกันเลยเมื่อคีย์บอร์ดอ่ะมันมีดีไซน์ออกมาหลายแบบมากขึ้นผมก็เริ่มอยากซื้อมาลองมากขึ้นเรื่อยๆก็เลยทำให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มันน่าจะลดความถี่ในการซื้อได้แหละเพราะเหมือนกับว่าผมเจอแล้วว่าผมชอบอะไรถ้าเขาจะเปิดกรุ๊ปบายหรือเขาจะขายของอะไรแบบนี้เราเช็คสเปคได้แล้วว่าประมาณนี้เป็นแบบที่เราชอบแล้วเราก็ค่อยตัดสินใจซื้อสำหรับคัสตอมคีย์บอร์ดนะผมคิดว่ามันมอบประสบการณ์หลายๆอย่างให้กับคนที่ทำมันแต่คนที่กำลังจะเข้าวงการหรืออยากจะเริ่มศึกษามันเนี่ยมันก็จะมีเลเวลที่มันเป็น entry level แล้วถ้าเราเริ่มเข้ามาด้วย entry level คีย์บอร์ดพวกนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราชอบเราสนุกเราอยากที่จะลองอะไรใหม่ๆจริงๆก็ลองศึกษาเพิ่มดูมันไม่ใช่ฮ็อบบี้ที่มีแต่คนรวยเล่นแต่เนี้ยเราก็ต้อง manage budget เราด้วยเพราะบางตัวมันแพงจริงในที่สุดแล้วแต่ละเลเวลของคีย์บอร์ดที่มันเป็นคัสตอมเนี่ยจะมีตัวที่คุณน่าจะชอบอยู่หมดแหละเป็นแต่ว่าลองศึกษาดูว่าตัวไหนที่คุณซื้อมาแล้วเนี่ยน่าจะชอบมีความสุขกับมันแล้วก็ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินด้วยบางทีของพวกนี้ความสุขมันอาจจะไม่ต้องถึงตอนใช้ก็ได้แต่เรามองไปแล้วเราเห็น workspace ที่มันมีของหรือดีไซน์อะไรสักอย่างที่เราชอบมันเหมือนกับของที่คุณซื้อมาวางบนโต๊ะครับหน้าตาของมันคือคีย์บอร์ดรูปลักษณ์ที่คุณชอบแค่คุณวางเห็นมันก็มีความสุขแล้ว